คุณผู้ชมที่รายงานสภาพอากาศเข้ามาศรีสะเกษอากาศดีมากร่องคำกาฬสินธุ์อากาศเย็นสบายมุกดาหารท้องฟ้าแจ่มใสอำนาจเจริญอากาศเย็นนครไทยพิษณุโลกนอนเปิดหน้าต่างรับลม22องศาเซลเซียสกาฬสินธุ์นอกจากใน Facebook Live แล้วใน LINE นะคะเห็นมีส่งมาเหมือนกันกาฬสินธุ์นี่แสดงว่าอากาศดีจริงๆนะครับแต่วันนี้แหมคุณคุปตนันท์พิสิทธิ์มหาญในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวเขาเตรียมอะไรมาเยอะแยะเลยไหมคุณน่าจะเป็นการมาทำเครื่องดื่มพันช์ไปถามเขาดีกว่าคงไม่ใช่พันช์แล้วผมเก็บเห็นของเป็นอ่างมันพันช์เลยอ่ะวันนี้เราจะมาชี้ทางรวยกันอะไรครับเราจะรวยกันแล้วไม่ใช่นะเราจะมาทดลองทางวิทยาศาสตร์ก่อนอื่นต้องเคลียร์ของก่อนนะครับเคลียร์เนี่ยผมเก็บให้เดี๋ยวช่วยไปไว้ข้างหน้าแค่นี้พอคุณผมให้พื้นที่ตรงนี้วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้เห็นภาพชัดเจนก่อนหน้านี้เราอธิบายเรื่องของกลศาสตร์ของไหลก็คืออากาศร้อนอากาศเย็นมันมีการเคลื่อนตัวยังไงอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่วันนี้เราจะมาจำลองกันนะครับอุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่อยู่ในถังนี้คือน้ำเย็นคุณสุกุลลองเทสดูหน่อยเย็นหรือเปล่าเอานิ้วจุ่มๆครับอันนี้น้ำร้อนครับเอาจุ่มๆไปด้วยฮะโอ้น้ำร้อนคงไม่ต้องจุ่มน้ำมันคุณเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์เดี๋ยวจะสาดใส่คุณแล้วก็บอกว่าร้อนหรือเปล่านั่นน่ะสินี่น้ำเย็นนี่น้ำร้อนนะครับอันนี้เป็นโถเล็กนะครับสิ่งที่เราจะทำกันก็คือเราจะทำให้เห็นความแตกต่างกันระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็นจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดีๆนะครับเพื่อเห็นความชัดเจนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีน้ำร้อนเป็นสีแดงอันนี้เป็นหมึกธรรมดานี่นะครับคือเปรียบเทียบความร้อนนี่เป็นอะไรคะความร้อนนี่คืออากาศร้อนน้ำเย็นนี่คืออากาศเย็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขามาปะทะกันใช่ไหมที่จะบอกแบบนี้ใช่ไหมครับอากาศเย็นก็มาจากจีนเป็นระยะนะครับอากาศร้อนก็ปกคลุมเป็นเจ้าถิ่นอยู่เดิมนะฮะหยดหมึกสีแดงลงไปในถ้วยโหลใส่น้ำร้อนลงไปแล้วนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะครับน้ำร้อนคืออากาศร้อนอากาศร้อนอยู่ในประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูสิ่งที่เกิดขึ้นน้ำร้อนกับน้ำเย็นเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นฮะปึ๊บนี่ถ้าหากกล้องซูมมาใกล้นะครับจะสังเกตว่าสีแดงคืออากาศร้อนมีการลอยตัวขึ้นมาครับใช่แล้วสีขาวๆเนี่ยใสๆเนี่ยคือน้ำเย็นเนี่ยเขาก็จะจมตัวลงข้างล่างเปรียบเสมือนอากาศที่มาจากประเทศจีนถูกต้องปล่อยลงไปเลยคุณโอเคนะครับนี่เห็นนะครับนะแบบนี้ก็จะสามารถคุณสืบสกุลเอามือนี้ครับแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิดฝนเกิดมาแบบนี้มีฟ้าร้องฟ้าผ่ายิ่งกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวสูงมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะทำให้มีโอกาสเกิดความแปรปรวนสภาพอากาศมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับสิ่งนี้ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในหลายจังหวัดกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ก็เจอเช่นเดียวกันตอนนี้อ่อนกำลังลงแต่ว่าหลังกลางสัปดาห์หน้าก็คือหลังจากวันพุธเป็นต้นไปมีโอกาสเจออีกกรุงเทพมหานครวันพฤหัสบดีก็มีโอกาสที่จะเจอฝนฟ้าคะนองแบบนี้เกิดขึ้นได้น้ำร้อนความร้อนความเย็นมันแยกกันชัดเจนนะเดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนะครับกับระบบพยากรณ์อากาศว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือกลุ่มก้อนเมฆจะสังเกตว่าหลังจากนี้กลุ่มก้อนเมฆก็เริ่มบางตาลงนะครับกลุ่มเมฆใหญ่ๆที่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนตอนนี้ไปอยู่แถวๆบริเวณทางตอนล่างของจีนแล้วนะครับเนื่องจากตอนนี้มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยพัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนบนฝนลดลงนะครับแต่ว่าตอนล่างฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับใครไปภาคใต้นะครับทั้งสองฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันตอนนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวเตรียมรับมือกับฝนฟ้าคะนองคลื่นลมก็มีคลื่นแรงนะครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในบริเวณดังกล่าวอย่างที่ได้เน้นย้ำก็คือหลังกลางสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับความแปรปรวนสภาพอากาศจะกลับมาเยือนเมืองไทยครั้งหนึ่งโดยเฉพาะอีสานภาคตะวันออกเตรียมรับมือดีๆและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในจับตาเตือนภัยคืนนี้นะครับไปตรวจสอบกันต่อกับสภาพอากาศในแต่ละที่บนโลกของเราใบนี้ครับเชิญครับผมสนใจ